สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายแก่ๆนะครับจะ4 โมงเย็นแล้วตอนนี้สภาพอากาศลมแรงมากเลยครับลมพัดแรงนี่ไปดูกันครับลมแรงมากเลยครับที่นี่พระราม2เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะครับลมแรงมากมาเป็นช่วงๆใครอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับระวังกิ่งไม้หักกิ่งไม้หล่นด้วยนะครับฟังจากเสียงลมนะอยู่ท้องฟ้านะครับครึ้มมาแล้วมืดแต่ลมแรงลมน่าจะพัดไปหมดเลยลมแรงมากนี่มาอีกแล้วเอาบรรยากาศมาแบ่งปันนะครับส่งกำลังใจให้กันและกันนะครับปรับตัวให้อยู่กับธรรมชาตินะครับธรรมชาติจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องปรับตัวอยู่กับธรรมชาติให้ได้นะครับทุกคนสู้ๆนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสู้ๆครับ